มึงเคยมีเฟรนด์วิชใช่ปะมึงจะรู้ไปทำไมเนี่ยอีรันมึงอย่าบอกนะว่ามึงมี ด้วยความที่ชีเป็นเซลล์ใช่ไหมก็หลายๆคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเซลล์จะไม่ค่อยถูกกับบัญชีในสถานที่ทำงานอะไรเงี้ยอันนี้ก็เหมือนกันค่ะเพราะว่าทางบัญชีเนี่ยชอบมาขัดเซลล์ตลอดเลยเวลาจะทำอะไรก็ได้ยินมาว่าเป็นเรื่องปกติของพนักงานออฟฟิศแต่มีอยู่วันหนึ่งที่แบบจับพลัดจับผลูอยู่ดีๆก็ตื่นขึ้นมาเอ้ยเจอนอนอยู่ข้างตกใจดิ คุณรันโอเคไหมเหมือนเขาจะแอบติดใจเราไงเขาก็เลยขอเป็นเฟรนด์วิดเบเนฟิตตอนเป็นเฟรนด์วิดเบเนฟิตก็ห้ามให้ใครในบริษัทรู้อีกเพราะว่ามันเป็นกฎของบริษัทว่าห้ามแบบพนักงานทุกคนแบบมีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาวกันใช่ก็เลยเกิดเรื่องเหตุการณ์วุ่นวายเกิดขึ้นในซีรีส์เรื่องรันไม่ชอบวายนี่แหละค่ะคุณรันคะวายอยากให้เรื่องเมื่อคืนเป็นแค่ความผิดพลาดของเราสองคนค่ะจะต้องไม่มีใครรู้เรื่องนี้นะคะคุณรันอยากเป็นเฟรนด์วิดเบเนฟิตไหมคะฮะจริงๆอะรันอะเป็นคนที่เป็นมิตรกับทุกคนมากๆแบบพร้อมที่จะเป็นเพื่อนพร้อมที่จะผูกมิตรพร้อมที่จะทำงานกับทุกคนมากๆแต่ว่ามีอยู่คนเดียวที่เขาเหมือนจะไม่พร้อมที่จะทำงานกับเราเหมือนที่เขาจะไม่ยอมรับการทำงานของเราเลยจับผิดเราทุกเรื่องเราก็เลยรู้สึกว่าคนนี้นะทำงานด้วยก็ไม่อยากทำหรือจะให้เป็นเพื่อนก็ยิ่งไม่อยากเป็นเข้าไปใหญ่เลยคนแบบนี้แต่คือในมุมมองของวายอะวายทำงานที่นี่มาก่อนแล้วรันเนี่ยเพิ่งเข้ามาซึ่งคนทางบริษัทรู้อยู่แล้วว่าวายเป็นคนแบบนี้วายทำงานแบบนี้ซึ่งไม่มีใครมีปัญหากับวายยกเว้นรันเขาเป็นคนแบบตรงไปตรงมาพอเขาไม่ชอบอะไรหรือเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงคือเขาแสดงออกมาเลยแล้ววายก็ไม่เคยเจอคนที่แสดงอารมณ์ออกเก่งแบบนี้แบบไม่ปิดบังอะไรเลยพอเป็นเฟรนด์วิดกันแล้วคุณวายเขาก็ยังดูแบบเฉยๆอยู่นะในตอนแรกๆแต่ว่าหลังๆก็ดูเปิดใจมากขึ้นใช่ไหม เอาอย่างนี้คือวายมีความทำทรงทำทรงวายเป็นคนรักการทำงานมากซึ่งรันก็เป็นคนรักการทำงานมากเหมือนกันเราสองคนก็เลยไม่อยากให้ความลับอันเนี้ยหลุดในบริษัทเลยเราสองคนก็เลยทำทรงกันเก่งมากอยู่ต่อหน้าคนอื่นแบบหนึ่งแต่อยู่กับสองคนก็เป็นอีกแบบหนึ่งมันเนียนมากเลยอะเราไม่รู้เราคิดว่าเขาเกลียดกันจริงๆแล้วคนที่เกลียดกันอย่างเงี้ยน่ะหรอจะเป็นเฟรนด์วิดเบเนฟิตกันได้แต่เมื่อความสัมพันธ์แบบเนี้ยคือเขาชอบบอกว่าเฟรนด์วิดเบเนฟิตเนี่ยห้ามเอาใจลงไปเล่นใช่แต่หลังๆมันอาจจะมีก็อยู่ใกล้กันยิ่งหวั่นไหววายอาจจะรู้สึกอะไรไปแล้ววายไม่ได้รู้ตัวเองซึ่งรันก็รู้สึกแต่ก็ไม่กล้าแสดงออกมาอะไรแบบนั้นเพราะมันมีเส้นของเขาว่าเฟรนด์วิดเบเนฟิตก่อนตายหลังจะพยายามไม่กัดไม่มีปัญหากับเขาอีกฉันลาลินหัวหน้าฝ่ายขายค่ะ Revenue Growth ของเราในคิวเนี้ยเติบโตได้ตามเป้าของเราเลยเรื่องนี้แจรับบทเป็นรันค่ะรันลลินเป็นหัวหน้าฝ่ายขายนิสัยรันก็จะเป็นเหมือนเป็นผู้นำแล้วก็ชอบแบบสร้าง energy อะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่เขาเป็นหัวหน้าเป็นคนที่แบบดูแลคนอื่นแล้วก็พยายามที่จะแบบทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นโดยที่แบบจะมองว่าแบบเฮ้ยลูกน้องก็คือความรับผิดชอบของเราคือด้วยเราเป็นคนที่เหมือนแบบเป็นพี่คนโตด้วยในครอบครัวอะไรอย่างงี้แล้วก็จะมีความแบบชอบดูแลแล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันเสร็จแล้วก็จบที่เราคือจริงๆตัวรันอ่ะเขาก็เข้ามาด้วยความตั้งใจทำงานกับบริษัทนี้คือตอนนั้นด้วยมาเจอฝั่งบัญชีที่แบบคือเรากำลังแบบโหลุยงานเต็มที่อ่ะแต่ว่าเหมือนมีคนหนึ่งที่เหมือนพยายามแบบเฮ้ยไอ้นู่นก็ไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยเกิดความแบบทำไมคนนี้ถึงมาขัดขวางงานของเราแบบมีวะอะไรเงี้ยแล้วพอจับพัดจับผูอยู่ดีเกิดการเป็นเฟรนด์วิดเบเนฟิตเกิดขึ้นจากที่เราโฟกัสแค่งานเราก็เริ่มเป๋ๆละก็เริ่มมีอะไรอย่างอื่นมากวนใจแล้วว่าแบบตกลงยังไงนะเราคิดกับเขาแบบไหนวะแต่เราไม่ชอบเขาด้วยเราจะไปชอบเขาได้ยังไงอะไรเงี้ยก็เกิดความว้าวุ่นใจด้วยความที่เขาแบบไม่ได้อยากที่จะโฟกัสเรื่องความรักอะไรขนาดนั้นก็เลยแบบไม่เอาจะปฏิเสธไม่ชอบวายแต่ว่าสุดท้ายแล้วจะชอบวายหรือไม่ชอบวายก็ต้องรอติดตามค่ะใคร
ราวหน้าพี่จะสอนให้เวทกาเขารู้ว่าอย่ามาเล่นกันโลก วาเองก็อยากรู้มานานแล้วค่ะว่าเซลล์ซูเปอร์ไวเซอร์คนใหม่ที่ยังไม่ได้ทำความรู้จักกันสักทีเนี่ยจะเป็นคนยังไง ถ้าจะหนักนะเนี่ย จริงๆ ตัวละครรันมีความใกล้เคียงกับแจนมากด้วยวิธีคิดหรือการที่เราเป็นลูกคนโตเหมือนกันหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เราเข้าใจตัวละครนี้มากๆในหลาย ๆ สถานการณ์ รันเป็นคนที่วายค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์ทุกด้าน เพราะว่าเขาตรงกันข้ามกับวายทุกด้านเลยรันเขาอยากได้อะไรเขาพูดเขาเป็นคนที่ไม่ว่าจะเกิดเรื่องแย่ๆไงเขาก็สามารถทำให้มันเป็นเรื่องเฮฮาได้ ไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนี้เลยนะวันนี้ไม่ตอบอะไรแล้วไปโอ้โหแต่ไม่ตอบทุกวันก็เกินไปหน่อยป่ะอย่างน้อยก็ส่งสติ๊กเกอร์หากันเรื่องนี้อ่ะ สิ่งที่ยากสำหรับเรื่องนี้คือเลิฟซีนนั่นแหละเพราะว่ามันเยอะมากแบบโอ้ว้าว คืออันนี้มันเรื่องที่เพื่อนกูถามอะ อันเนี้ยเรื่องเพื่อนมึง หรือเรื่องมึงวะ สำหรับตัวละครรันสิ่งที่ชอบก็คือการกินเบียร์ก็เวลาแบบฉลองกินเศร้ากินหรือว่าดีใจกินอะไรอย่างเงี้ยจะแบบช้อนอย่างนี้เลยเป็นสายชน ลันไม่ชอบวายค่ะ พี่แจเขาก็มีความเป็นหมาบอกอ่ะเขาเป็นคนแบบสนุกสนานเฮฮาแบบว่ารอยยิ้มความสดใสอะไรอย่างเงี้ยรันกับพี่แจเนี่ยตรงนี้เหมือนกันมากคือเรื่องเนี้ยทุกคนชอบพูดว่าพี่แจเขาก็มีความเล่นเป็นตัวเองเหมือนกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แจนเป็นคนมีจังหวะบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเขาเล่นแล้วมันดีโดยที่มันธรรมชาติมากๆหลายครั้งที่ปุกอยู่หน้าซีนะคะตอนที่ถ่ายจะได้ยินเสียงพี่เติ้ลชมว่าแจนอันนี้ดีเลยแจนอันนี้ใช่แจนถูกเลยแล้วได้ยินชมแจนบ่อยมากเขาจะมีความโก๊กมีความเท่แล้วก็มีความน่ารักมีจังหวะที่ดีสำหรับการเป็นรันมากๆค่ะ ไปรถชนคัดนี่แหละดี มา เอาจริง สวัสดีค่ะ คุณรัน สวัสดีค่ะ คุณวายเวทกา จริงๆรับบทเป็นวายค่ะวายนะคะก็เป็นพนักงานบัญชีค่ะก็ทำงานอยู่ที่บริษัทเนี้ยบริษัทเดิมมานานหลายปีแล้วซึ่งก็เป็นปกติของพนักงานบัญชีอยู่แล้วก็คือ 1. ดุ2. เจ้าระเบียบค่ะแล้วก็ทุกคนกลัวค่ะ วายเวทกาหัวหน้าฝ่ายบัญชีค่ะ ทีมบัญชีขออนุญาตแนะนำว่ามูลค่าสินค้ายังคงตกลงเรื่อยๆเราจะต้องคัดออฟสินค้าอยากให้ช่วยเขียนเมโมชี้แจงเหตุผลที่ค่าขนส่งแพงขึ้นจากครั้งที่แล้วด้วยค่ะเยอะขนาดนี้วายแนะนำให้คุณรันไปลงเรียนคอร์ส Excel ใหม่นะคะ ยากมากเพราะว่ามันห่างไกลจากตัวจริงมากเลยค่ะเพราะว่าวายค่อนข้างที่เป็นคนเจ้าระเบียบมากแล้วก็ดุมากแต่ว่าปกติของจริงก็เป็นคนแบบสนุกสนานเฮฮาแต่พอเล่นเป็นวายทุกอย่างมันก็คือต้องคีปคาแรคเตอร์ด้วยความเหมือนแบบเส้นตรงตลอดเวลาไม่มีงานในอดิเรกค่ะไม่มีสังคมค่ะทำงานเสร็จกลับบ้านค่ะสิ่งที่พี่ให้ความสำคัญมากที่สุดเนี่ยก็คือความถูกต้องและกฎระเบียบ วายก็เป็นคนที่เนียบเจ้ากฎห้ามผิดแม้แต่1จุดเล็กๆก็ห้ามผิดเขาจับได้หมด คือก็ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือคอมพิวเตอร์คือทุกอย่างมันแบบเป็นแผนคือเบี้ยวไม่ได้บิดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเขาจะเนียบมาก ออกมาได้ยังคะ ออกแล้วค่ะขอบคุณนะคะ หมายที่จะออกมาได้ยังคะใช้เครื่องต่อ หนูชอบความซื่อตรงของเขาดีกว่าค่ะเพราะว่าหนูว่าวายเป็นคนที่ดีมากๆดีมากๆจนเขากลัวที่คนรอบข้างอ่ะจะมองเขาไม่ดีจะไม่ชอบเขาเลยเลือกที่จะเอาตัวเองอ่ะออกไปจากคนรอบข้างมากกว่า เพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรคนอื่นเขาจะได้รู้สึกว่าเขาไม่ต้องทำให้คนอื่นเจ็บอย่างเงี้ยค่ะเขาเลยเลือกที่จะทำให้ตัวเองเจ็บเพื่อที่คนรอบข้างจะได้ไม่เจ็บถ้ามีอะไรคือฉันขอรับความเจ็บนี้ไว้คนเดียวฉันไม่อยากให้เธอเดือดร้อนแต่ฉันก็ไม่อยากให้เธอรู้ฉันขอเก็บไว้เองวายเป็นคนอะไรประมาณเนี้ยค่ะ พี่วายก็เป็นคนที่เราแบบรักมากๆคนหนึ่งเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขารู้สึกเศร้าไม่อยากให้เขารู้สึกเจ็บปวดคืออยากให้เขาแบบมีความสุข จากการที่วายเป็นผู้หญิงที่เก็บตัวมากเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบเข้าสังคมกับใครเลยเขาจะมีแค่เซฟโซนของเขาจะไม่ออกจากกรอบของตัวเองวายเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ได้ทุกอย่างต้องตรงเป๊ะตามกรอบที่วางแบบแผนไว้ตลอดเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ผิดแผนปุ๊บ
เขาจะรู้สึกตัวว่าเขาทำผิด แต่มันมีเหตุผลนะที่วายเป็นแบบนี้ แต่ว่าเพราะอะไรทำไมถึงเป็นรันทำไมถึงเป็นรันที่วายถึงกล้าที่จะออกจากเซฟโซนของตัวเองทั้งที่คนที่สนิทของเขาอย่างเลขาเขาหรือคนใกล้ตัวเขาก็ไม่เลือกที่จะเปิดใจจะค่อยๆได้เห็นแล้วทุกคนจะเข้าใจว่าทำไมวายถึงเลือกรัน พี่ค่ะรู้สึกว่าเจอคนที่ทำให้พี่รู้สึกอบอุ่น พี่พลอยจะมีแฟนจริงๆเหรอคะ ถ้าเกิดวายเวลาเมาเขาอาจจะกล้าพูดมากขึ้นมั้งคะว่าตัวเองเนี่ยต้องการอะไร เพราะปกติเขาเป็นคนที่ค่อนข้างอยู่ในกรอบแบบมีกรอบของตัวเองไม่กล้าออกมานอกกรอบ แต่เหมือนพอเวลาเขาเมาเนี่ยเขาจะมีความที่เขากล้าที่อยากจะลองออกจากนอกกรอบของตัวเองดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมามากแล้วนะคะแต่ร้านนี้แท็กซี่ให้นะ แต่ว่าวายยังไม่ได้อยากกลับ เอ้า ตอนแรกดูแบบขึมๆ แต่พอเมาจากเสือกลายเป็นแมวอ่ะมันเป็นอย่างนี้ไปได้ คือเขาชอบไม่มั่นใจในตัวเองแบบว่าสักเท่าไหร่เพราะว่าเขาเพิ่งเล่นซีรีส์ไม่กี่เรื่อง แต่หนูว่าพี่จริงๆเป็นวายได้แบบ100%เลยสำหรับหนูเวลาหนูเข้ากับพี่จริงหนูก็รู้สึกว่าแบบเขาดูแบบเป็นพี่วายของหนู นะนี่น้องอันนั้นก่อนแล้วก่อนเป็นสันนิษฐานทางไหนไปขวาได้ อ่านนิยายมาใช่ไหมคะ แล้วก็ในนิยายบรรยายมาอีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งก็รู้สึกว่าอุ้ยจริงๆจะเล่นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยแบบก็อยากรู้เหมือนกันว่าแบบเขาจะเป็นแนวไหนอะไรเงี้ย แต่พอได้แบบเวิร์กช็อปหรือว่าได้ลองเข้าแบบคิว1ซีน1อะไรกันอย่างเงี้ย ก็แบบก็เป็นวายในเวอร์ชั่นที่แบบว่าเซ็กซี่อ่ะ ถึงแม้จะอยู่เฉยๆเขาก็ดูแบบความเซ็กซี่อยู่ในตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นวายในเวอร์ชั่นที่เราเข้าใจได้ว่าทำไมรันถึงชอบ และจริงๆเป็นคนที่ตั้งใจมากด้วยความตั้งใจเขาก็พยายามทำทุกอย่างให้ดี คือสามารถเปิดบทของจริงอ่านได้เลยคือโน้ตมาเยอะมาก จริงๆ เรื่องนี้หนูทำการบ้านเยอะมาก เพราะว่าพอมันเป็นเรื่องที่เหมือนเราได้รับเป็นนักแสดงหลักใช่ไหมมีทั้งเรียนการแสดงเพิ่มเองด้วย แล้วก็มีการเวิร์กช็อปก็ขอเขาเวิร์กช็อปเยอะกว่าปกติอย่างเงี้ยค่ะเพื่อแบบว่าเตรียมตัวในการแบบเป็นวายที่สมบูรณ์แบบที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าตั้งใจด้วยแล้วเราก็เป็นคนที่ตั้งใจด้วยพอมาเจอคนแบบเนี้ยเราก็เลยรู้สึกแบบสนุกการทำงานมันสนุกมากเลยไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบอะไรผิดอะไรถูกมันไม่มีแต่แบบว่าเราพร้อมที่จะลุยด้วยกันไหมอะไรเงี้ยแบบเป็นการทำงานที่แฮปปี้มากค่ะ คือนะ